ในเวลาที่กับเขาเลยพี่น้องกินข้าวเที่ยงมานี่ตำฮงคือเก่าเสียบเพื่อกำลังฟันมะฮงครับมะฮงเฮิมมานี่บรรยากาศก็ตัดกิ่งใหม่คือเก่าครับมานี่ตั้งไฟมันติดเด้อบริกินได้ปิ้งปลาแห้งนะตัวหลังไฟบ่ติดบริมีอะไรครับตัดกิ่งใหม่เลาะถนนครับคือเก่ามานี่คือเก่าพี่น้องคือเก่าเสียบใหญ่โคกแตกอีกได้ครับมานี่เบิดเลยโคกนะ